ในคืนเดือนมืดลมเหนือพัดผ่านยอดไม้ให้เสียดสีกันนันแกรกกรากเสียงนกกลางคืนเงียบหายมีเพียงเสียงจิ้งหรีดกับกลิ่นดินชื้นที่คลุ้งในอากาศลึกเข้าไปในป่าแห่งหนึ่งที่จังหวัดทางภาคเหนือมีถ้ำอยู่แห่งหนึ่งที่ไม่มีชื่ออยู่บนแผนที่แต่ชาวบ้านแถบนั้นรู้จักมันดีพวกเขาเรียกมันว่าถ้ำผีสิงสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คืนหลอนรอบกองไฟวันนี้คุณจะได้ฟังเรื่องราวที่น่ากลัวและสยองขวัญอีกครั้งและเรื่องเล่าในวันนี้ว่ากันว่ามีถ้ำต้องห้ามที่ถูกใช้ทำพิธีปลุกผีในคืนเดือนมืดใครเข้าไปแล้วไม่มีใครออกมาเหมือนเดิมอีกเลยพร้อมที่จะรับฟังกันแล้วหรือยังครับถ้าคุณพร้อมแล้วก็ทิ้งตัวลงนั่งใกล้ๆกองไฟแล้วมาฟังเรื่องราวนี้ไปพร้อมกันครับกับเรื่องคืนปลุกผีในถ้ำต้องสาบเรื่องราวมีอยู่ว่าก่อนอื่นต้องขอบอกทุกคนก่อนนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าที่ได้รับแรงบันดาลใจจากประสบการณ์จริงและความเชื่อท้องถิ่นเรื่องราวในวันนี้จะพาคุณไปสัมผัสกับบรรยากาศลึกลับในถ้ำแห่งหนึ่งที่มีพิธีกรรมโบราณและความเชื่อเกี่ยวกับวิญญาณที่ยังคงหลงเหลือในค่ำคืนที่ท้องฟ้าถูกกินด้วยความมืดมิดสนิทไร้ซึ่งความปราณีของแสงจันทร์แม้เพียงเสี้ยวหรือแม้แต่ดวงดาวยิบตาที่ควรจะพรั่งพราวก็ยังหลบเล้นจากสายตาผู้คนราวกับหวาดกลัวบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าจะจินตนาการได้บางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเงามืดลมหนาวจากยอดดอยสูงเสียดฟ้าพัดโชยลงมาปะทะผิวจนรู้สึกแสบเย็นเยือกไปถึงกระดูกสันหลังกระแสลมที่แทรกผ่านยอดไม้สูงใหญ่ดังวิดวิวเป็นละลอกไม่ใช่เสียงธรรมดาแต่มันคือเสียงกระซิบแผ่วๆที่ลอยมาตามสายลมราวกับมีใครบางคนหรือบางสิ่งกำลังเรียกชื่อเราอยู่จากที่ไกลๆอย่างจงใจและรอคอยอย่างอดทนมานานแสนนานกว่าที่มนุษย์จะจินตนาการได้ไกลออกไปจากความศรีวิไลของเมืองใหญ่ที่ผู้คนหลงลืมความกลัวนึกเข้าไปในผืนป่าอันดุร้ายและลึกลับของอำเภอหนึ่งในจังหวัดทางภาคเหนือมีถ้ำแห่งหนึ่งซ่อนตัวอย่างลึกลับใต้ร่มเงาของพฤกษาใหญ่อายุหลายร้อยปีที่ยืนทำมือหนึ่งราวกับยักษ์ผู้พิทักษ์หรือผู้คุมขังบางสิ่งบางอย่างอันน่าสะพรึงกลัวที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อถ้ำแห่งนี้ไร้ซึ่งชื่อเรียกขานเป็นทางการไร้ซึ่งป้ายบอกทางใดๆปรากฏให้เห็นหรือแม้แต่บันทึกในแผนที่ใดๆของมนุษย์ทั่วไปมันคือช่องว่างระหว่างโลกรอยแยกที่ถูกลืมเลือนแต่ยังคงเชื่อมต่อกันอยู่เสมอรอเวลาที่จะถูกเปิดออกสำหรับชาวเขาเผ่ามูเซอร์ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านใกล้เคียงพวกเขาเรียกมันอย่างแผ่วเบาและหวาดกลัวจนจับใจว่าถ้ำผีสิงหรือบางทีอาจจะเรียกว่าประตูสู่ขุมนรกที่อาปากรอเหยื่อรายต่อไปอยู่ทุกขณะรอให้ความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์นำพาพวกเขาไปสู่ความพินาศตำนานเก่าแก่ที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษซึ่งถูกเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือใบหน้าซีดเผือกและดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวกล่าวว่าถ้ำแห่งนี้ไม่ใช่แค่ถ้ำธรรมดาแต่มันคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรืออาจจะเรียกว่าสถานที่ต้องคำสาปที่ถูกสร้างขึ้นโดยสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ไม่ใช่เทพเจ้าแต่เป็นบางสิ่งบางอย่างที่ดำมืดที่หมอผีผู้เลืองเวทและดำมืดในอดีตการใช้ประกอบพิธีกรรมลับอันน่าสะพรึงเพื่อติดต่อกับอีกมิติพวกเขาปรารถนาที่จะเปิดประตูไปยังอีกมิติโลกที่มองไม่เห็นด้วยตาเนื้อโลกที่ถูกปิดกั้นจากความเข้าใจของมนุษย์โลกของวิญญาณเล่ร่อน
ที่ยังคงพันธนาการอยู่กับแรงอาฆาตแค้นไม่รู้จักจบสิ้นโลกของดวงวิญญาณผูกเวรที่รอชำระสาสางและโลกของบางสิ่งบางอย่างที่ดำมืดเกินกว่าคำพูดใดๆจะเอ่ยถึงหรือเกินกว่าจิตใจมนุษย์จะจินตนาการได้ถึงความชั่วร้ายของมันบางสิ่งที่อยู่เหนือกว่าความเข้าใจของเราบางสิ่งที่ชั่วร้ายอย่างแท้จริงแต่ทว่าการเปิดประตูนั้นกลับผิดพลาดอย่างมหันต์สิ่งที่ถูกปลดปล่อยออกมาในคืนนั้นไม่ได้หวนกลับคืนสู่มิติเดิมของมันและไม่เคยถูกปิดผนึกอย่างสมบูรณ์อีกเลยนับตั้งแต่นั้นมามันยังคงอ้าปากค้างรออยู่รอคอยเวลาที่เหมาะสมที่จะกลืนกินทุกสิ่งทุกชีวิตที่ก้าวข้ามเส้นแบ่งระหว่างสองโลกเมื่อประมาณ20 ปีก่อนมีกลุ่มนักศึกษาปริญญาโทเลื่อนใหม่ไฟแรงจากรั้วมหาวิทยาลัยดังในเมืองหลวงจำนวน5 คนพงษ์ผู้เป็นหัวหน้ากลุ่มที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและทะเยอทะยานจนบางครั้งก็มองข้ามอันตรายที่มองไม่เห็นแพทหญิงสาวผู้เปี่ยมด้วยเหตุผลและมีจิตใจเข้มแข็งที่พร้อมจะพิสูจน์ทุกสิ่งด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์โดยไม่เชื่อในสิ่งลี้ลับหยกผู้มีพลังสัมผัสพิเศษที่ละเอียดอ่อนและมักจะรู้สึกถึงสิ่งลี้ลับได้ก่อนใครราวกับเป็นสื่อกลางระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณที่ถูกเปิดออกบอยชายหนุ่มผู้เงียบขรึมแต่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นในสิ่งที่ควรจะกลัวอย่างสุดซึ้งและหญิงสาวผู้ร่าเริงและเป็นเหมือนแสงสว่างเพียงหนึ่งเดียวของกลุ่มผู้ที่คอยสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนทั้ง5 คนนั้นได้แบกเป้เดินทางสู่ผืนป่าทางภาคเหนืออันห่างไกลด้วยความกระหายใคร่รู้ในเรื่องลี้ลับและความเชื่อพื้นถิ่นที่พวกเขาคิดว่าเป็นเพียงนิทานปรำปราไร้แก่นสารเป็นเหมือนเรื่องเล่าของเด็กพวกเขาเคยได้ยินเรื่องราวของถ้ำผีสิงจากคำบอกเล่าของปู่จบือชายชราในหมู่บ้านผู้มีใบหน้าเหี่ยวย่นตามกาลเวลาและดวงตาที่ฉายแววหวาดกลัวจับใจจนน้ำตาคลอทุกครั้งที่เล่าเรื่องนี้ปู่จบือไม่ยอมแม้แต่จะเอ่ยถึงชื่อถ้ำแห่งนั้นออกมาดังๆเพียงแค่พูดถึงมันแววตาของเขาก็ฉายแววหวาดกลัวจนน้ำตาคลอใบหน้าซีดเปลือกราวกับเห็นอะไรบางอย่างที่เกินกว่ามนุษย์จะรับไหวและเสียงของเขาที่สั่นเครือราวกับมีวิญญาณมาบีบคอจนแทบจะเปล่งเสียงออกมาไม่ได้ราวกับถูกสาปไม่ให้พูดความจริงทั้งหมดอย่าไปยุ่งกับมันเลยนะหลานเอ้ยอย่าเข้าไปที่นั่นเด็ดขาดมันไม่ใช่ที่ของคนอีกต่อไปแล้วมันเป็นที่ของพวกมันพวกมันรออยู่ข้างในนั้นมีอะไรบางอย่างที่รออยู่รอคนที่หลงเข้าไปรอที่จะฉุดกระชากวิญญาณไปจากร่างเหมือนที่มันเคยทำกับคนอื่นๆที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยหลานเอ้ยอย่าได้ที่อาจลบหลู่มันพลังของมันเกินกว่าที่พวกเจ้าจะรับมือไหวมันจะกัดกินวิญญาณของพวกเจ้าจนไม่เหลือความเป็นมนุษย์ปู่จะบือกล่าวเสียงสั่นเครือจนแทบจะขาดห่วงมือเหี่ยวย่นจนเส้นเอ็นปูดโปนรีบจุดยาสูบอย่างร้อนรนเพื่อคลายกังวลที่เกาะกินหัวใจจนแทบจะระเบิดควันบุหรี่สีเทาขาวลอยอ้อยอิงในอากาศราวกับม่านหมอกแห่งความหวาดหวั่นที่ไม่อาจสลายไปได้ทว่าคำเตือนเหล่านั้นกลับไม่ได้ทำให้ความมุ่งมั่นของกลุ่มนักศึกษาลดลงเลยแม้แต่น้อยตรงกันข้ามมันกลับยิ่งเป็นเชื้อเพลิงจุดประกายความอยากรู้อยากเห็นของพวกเขาให้ลุกโชนขึ้นมาอย่างบ้าคลั่งราวกับมีอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นกำลังเรียกพวกเขาให้ไปเยือนในความฝันซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างไม่หยุดหย่อนมันคือเสียงกระซิบจากความมืดที่เชื้อเชิญพวกเขาเสียงที่ดังชัดเจนขึ้นเรื่อยๆในจิตใต้สำนึกเสียงที่ไม่อาจปฏิเสธได้และเมื่อแสงแรกของเช้าวันใหม่มาเยือนทั้ง5 คนก็ตัดสินใจออกเดินทางมุ่งหน้าสู่ใจกลางป่าลึกลับที่มีอันตรายรอคอยอยู่อย่างใจจดใจจ่อและอันตรายเหล่านั้นพร้อมที่จะกลืนกินพวกเขาไปตลอดกาล
เปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของความมืดมิดก่อนที่พวกเขาจะเดินทางลึกเข้าไปในป่าอันหนาทึบจนแสงแดดไม่อาจส่องถึงแม้เพียงปลายยอดไม้กลุ่มนักศึกษาได้ไปพบกับหมอแดงชายชราลึกลับผู้มีผิวกายดำคล้ำดุจท่อนไม้เก่าที่ผ่านการเวลามาอย่างยาวนานและบอบช้ำจนดูคล้ายสร้างไม้ที่ตายแล้วใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยสักยันต์โบราณที่ดูแปลกตาและซับซ้อนราวกับแผนที่สู่โลกอื่นที่ถูกปิดผนึกไว้ด้วยเวทมนต์อันดำมืดดวงตาของหมอแดงดูหม่นหมองแต่กลับแฝงด้วยประกายความรู้บางอย่างที่อยู่ลึกเกินกว่าความเข้าใจของมนุษย์ทั่วไปราวกับว่าเขาเคยเฝ้ามองบางสิ่งบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในจักรวาลมาแล้วและรอดมาได้ด้วยราคาที่แสนแพงเกินกว่าชีวิตจะรับไหวราคาที่ต้องจ่ายด้วยจิตวิญญาณและเศษเสี้ยวของความเป็นมนุษย์หมอแดงมองพวกเขาสลับกับป่าเบื้องหน้าด้วยสายตาที่ยากจะคาดเดาเขาสูดหายใจลึกๆแล้วพ่นลมหายใจออกมาช้าๆคล้ายถอนหายใจจากความทรงจำอันเลวร้ายที่กัดกินจิตใจจนผุพังไม่เหลือชิ้นดีการเปิดโลกอีกด้านไม่ใช่เรื่องสนุกหรอกนะพวกเจ้ามันมีราคาที่ต้องจ่ายแพงแสนแพงราคาชีวิตราคาจิตวิญญาณราคาความเป็นมนุษย์สิ่งที่พวกเจ้าอาจจะไม่มีวันเข้าใจเพราะมันจะเปลี่ยนพวกเจ้าไปตลอดกาลและบางครั้งมันไม่จบแค่ที่เราเห็นด้วยตาคู่นี้แต่มันจะติดตามพวกเจ้าไปทุกที่ทุกเวลาทุกความฝันทุกความนึกคิดจนกว่าพวกเจ้าจะไม่มีที่ให้หนีไม่มีที่ให้ซ่อนไม่มีที่ให้แม้แต่จะคิดมันจะกัดกินจากข้างในกัดกินไปเรื่อยๆจนไม่เหลืออะไรเลยเหลือเพียงความว่างเปล่าน้ำเสียงของหมอแดงแหบพร่าคล้ายมีเสียงสะท้อนจากความเจ็บปวดในอดีตที่ยังคงหลอกหลอนราวกับวิญญาณในตัวเขาเองก็กำลังร่ำไห้อย่างทรมานและสิ้นหวังหมอแดงได้เตรียมของสำหรับพิธีที่เขาเรียกว่าของเส้นข้ามแดนซึ่งอ้างว่าจะใช้แลกเปลี่ยนเพื่อให้ประตูเปิดแบบไม่หักกลางคันของเหล่านั้นดูประหลาดและน่าขนลุกยิ่งกว่าเดิมธูปเทียนโบราณที่มอดไหม้ไปแล้วครึ่งหนึ่งจนปลายดำคำมีกลิ่นสาบเฉพาะตัวที่ชวนขึ้นเหี่ยนจนแทบจะอาเจียนออกมาเหล้าขาวบรรจุในขันเงินเก่าที่ดูมืดมิดและไม่สะท้อนแสงราวกับดูดซับความมืดมิดไว้ในตัวข้าวสารคลุกสมุนไพรสีดำคล้ายดินผสมเลือดสดๆที่ยังคงส่งกลิ่นคาวค้าคลุ้งไปทั่วบริเวณแปรงเสกที่ดูคล้ายดินสอพองที่ใช้ประกอบพิธีศพมีรอยนิ้วมือปาดไปมาคล้ายเพิ่งถูกใช้ไปเมื่อไม่นานมานี้น้ำมันมนต์สีข้นหนืดที่ส่งกลิ่นคาวอ่อนๆจนรู้สึกคาวในคอและกระดูกสัตว์ตายโหงที่ไม่ทราบที่มาหรืออาจจะไม่ใช่กระดูกสัตว์เลยก็ได้อาจจะเป็นกระดูกมนุษย์หรือบางส่วนของบางสิ่งเขาย้ำหนักแน่นว่านี่คือสิ่งจำเป็นที่ต้องนำไปบูชายันเพื่อไม่ให้พิธีกรรมล้มเหลวหรือแย่กว่านั้นเพื่อไม่ให้เกิดหายนะที่ใหญ่หลวงกว่าที่พวกเขาจะจินตนาการได้และอาจจะต้องชดใช้ด้วยชีวิตหรือมากกว่านั้นชดใช้ด้วยวิญญาณนิรันดร์ที่ต้องจมดิ่งลงสู่ความมืดมิดตลอดไปการเดินทางลึกเข้าไปสู่ผืนป่าเป็นไปได้อย่างยากลำบากและเต็มไปด้วยอุปสรรคที่ธรรมชาติสร้างขึ้นอย่างโหดร้ายต้นไม้ใหญ่ยืนต้นสูงเศษฟ้าขึ้นอย่างหนาทึบจนแสงอาทิตย์แทบไม่สามารถสาดส่องลงมาถึงพื้นดินได้เลยราวกับว่าป่าแห่งนี้ไม่ต้องการให้แสงสว่างใดๆมาเยือนอากาศภายในป่าชื้นแฉะและอับทึบจนแทบจะหายใจไม่ออกกลิ่นดินผสมกับกลิ่นเหม็นหืนของสิ่งที่เน่าเปื่อยบางอย่างลอยคาคลุ้งไปทั่วบริเวณอย่างน่าสะอิดสะเอียนชวนให้วิงเวียนขึ้นไส้จนหยกหนึ่งในนักศึกษาผู้หญิงผู้มีสัมผัสพิเศษถึงกับต้องอาเจียนในระหว่างทางด้วยความขึ้นเหียนและหวาดผวาอย่างบอกไม่ถูกกลิ่นอะไรก็ไม่รู้มันเหมือนกลิ่นเน่าๆกลิ่นคาวเลือดกลิ่นคล้ายซากศพที่เน่าเปื่อยมานาน
มันอยู่รอบตัวเรามันตามเรามาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วหยกพึมพำกับตัวเองมือเย็นเฉียบด้วยความหวาดกลัวจับใจจนแทบจะแข็งเป็นน้ำแข็งเมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงปากถ้ำที่ซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังม่านพฤกษาใหญ่ที่บดบังจนเกือบมองไม่เห็นราวกับซ่อนเร้นจากสายตาผู้คนและสิ่งมีชีวิตทั่วไปราวกับว่าถ้ำแห่งนี้ไม่อยากให้ใครมาพบเจอแพทสังเกตเห็นเสาศิลาขนาดเล็ก2 ต้นตั้งตระหง่านอยู่ทางฝั่งซ้ายและขวาของปากถ้ำมันดูเหมือนถูกสกัดขึ้นมาอย่างหยาบๆจากหินเนื้อหยาบที่ชุ่มไปด้วยความชื้นตลอดเวลามีอักษรประหลาดที่ไม่คุ้นตาซึ่งไม่มีใครสามารถอ่านออกได้สลักอยู่ดูเก่าแก่และลึกลับจนน่าขนลุกราวกับถูกเขียนโดยสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ไม่มีใครรู้ความหมายของมันหมอแดงเพียงแค่หลุบตามองเสาศิลานั้นอย่างรวดเร็วดวงตาของเขามีแววกังวลปนหวาดหวั่นก่อนจะพึมพำกับตัวเองด้วยเสียงแผ่วเบาที่พงกับบอยได้ยินชัดเจนยังอยู่มันยังอยู่จริงๆมันไม่เคยไปไหนเลยมันเฝ้ารอคอยมานานแสนนานตลอดไปมันรอพวกเจ้ามานานแล้วมันดีใจที่พวกเจ้ามาถึงที่นี่คำพูดของหมอแดงทำให้ความรู้สึกไม่สบายใจที่สะสมมาตลอดการเดินทางเพิ่มขึ้นทวีคูณจนพวกเขารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจ้องมองพวกเขาจากในความมืดของถ้ำเหมือนเป็นสายตาจากมิติที่มองไม่เห็นจ้องมองทุกการเคลื่อนไหวทุกการหายใจอย่างเงียบงันก้าวแรกที่ย่างเข้าไปในถ้ำความมืดมิดภายในถ้ำนั้นไม่เหมือนความมืดทั่วไปที่พวกเขาเคยเจอมันกลับให้ความรู้สึกราวกับมีน้ำหมึกกดทับลงบนบ่าอย่างไม่อาจต้านทานมันได้มันไม่ใช่แค่ความมืดแต่เป็นความมืดที่หนักอึ้งและเต็มไปด้วยพลังงานบางอย่างที่ชั่วร้ายทุกฝีก้าวที่ก้าวลึกเข้าไปยิ่งรู้สึกเหมือนถูกแรงกดดันที่มองไม่เห็นกระทำบีบเค้นจนหายใจไม่ออกอากาศภายในถ้ำเย็นเฉียบและชื้นจนแทบจะแข็งตัวราวกับอยู่ในห้องเก็บศพที่เพิ่งถูกใช้งานไปบอยสังเกตเห็นลวดลายบนผนังถ้ำที่ดูคล้ายกับรูปร่างมนุษย์ที่ถูกฉีกครึ่งร่างกายบิดเบี้ยวผิดรูปดวงตาที่ว่างเปล่าสีขาวขุ่นโพออกมาจากพื้นหินที่ขรุขระราวกับถูกผุดขึ้นมาอย่างน่ากลัวกลิ่นสาบของหินเก่าผสมกลิ่นอับชื้นที่คล้ายกลิ่นศพเน่าเปื่อยผสมกับกลิ่นคาวเลือดที่คาคลุ้งไปทั่วถ้ำยิ่งทำให้บรรยากาศภายในถ้ำน่าอึดอัดและชวนอาเจียนจนแทบจะทนไม่ไหวพวกเขาเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆราวกับถูกดึงดูดด้วยแรงบางอย่างที่มองไม่เห็นแรงที่ชั่วร้ายและไม่อาจต้านทานได้หมอแดงวางของเส้นไหว้ที่เตรียมมาเป็นวงกลมบนพื้นถ้ำที่เย็นเฉียบและชื้นแฉะราวกับพื้นดินในหลุมฝังศพที่เพิ่งขุดขึ้นมาใช้เศษไม้เก่าที่ดูเหมือนเคยถูกเผาไฟมาแล้ววางเรียงเป็นรูปแปลกประหลาดที่ไม่มีใครเข้าใจจากนั้นเขาเริ่มร่ายมนต์โบราณภาษาที่ฟังแล้วรู้สึกเย็นเยือกไปจนถึงไขสันหลังราวกับถูกแช่แข็งจนเส้นเลือดแข็งตัวเสียงคำร่ายมนต์ของหมอแดงคล้ายกับเสียงกระซิบของลมที่พัดผ่านรอยแยกของหินแต่กับแฝงด้วยอำนาจและพลังงานบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัวจนทำให้เส้นผมลุกชันเสียงลมเย็นเฉียบพลันพัดเข้ามาจากความมืดมิดที่ลึกเข้าไปในถ้ำอย่างไม่น่าเชื่อทั้งที่ในถ้ำแห่งนี้ไม่มีทางลมเลยแม้แต่น้อยมันเป็นลมที่หนาวเหน็บราวกับมาจากอีกโลกหนึ่งที่ไม่มีแสงสว่างไม่มีชีวิตไม่มีแม้แต่กระทั่งความหวังจากนั้นทุกอย่างก็ดับปุ๊บลงในพริบตาแสงสว่างจากตะเกียงเจ้าพายุเลือนหายเหลือเพียงความมืดมิดที่กลืนกินทุกสิ่งจนแทบจะมองไม่เห็นแม้กระทั่งเงาของตัวเองก่อนที่เสียงหัวเราะแผ่วเบาแต่ชัดเจนและเย็นเยือกราวกับมีใครกำลังหัวเราะคิกคักอยู่ข้างหูเสียงที่ฟังแล้วสติแทบแตกเสียงที่มาจากทุกทิศทางไม่รู้ว่ามาจากไหนจะดังมาจากความมืดมิดรอบทิศทาง
ราวกับมีบางสิ่งที่กำลังเฝ้ารอคอยเขาอยู่แล้ว และตอนนี้มันก็ตอบรับด้วยความยินดีและความกระหายอย่างบ้าคลั่งอุ๋มกรีดร้องสุดเสียงด้วยความหวาดผวาจนแทบสิ้นสติร่างของเธอสั่นสะท้านไปทั่วทั้งตัวจนแทบจะยืนไม่อยู่ขาทั้งสองข้างอ่อนแรงเมื่อเธอเห็นเงาดำทะมึนขนาดใหญ่ลอยห้อยหัวลงมาจากเพดานถ้ำมันเคลื่อนไหวเชื่องช้าราวกับสิ่งมีชีวิตที่ถูกแขวนคอตัวเงานั้นไร้ซึ่งใบหน้าไร้ซึ่งรูปทรงที่ชัดเจนแต่กลับมีดวงตาสีขาวขุ่นสองดวงที่จ้องมองกลับมาอย่างว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยความอาฆาตที่แผ่ซ่านออกมาจนสัมผัสได้ราวกับไอเย็นที่แผ่ซ่านมาจากนรกภูมิทุกคนในกลุ่มตกตะลึงจนตัวแข็งทื่อราวกับถูกสาปไม่ให้ขยับเขยื้อนได้แม้แต่น้อยบางคนการหายใจด้วยความกลัวจนแทบไม่สามารถหายใจได้บางคนร้องไห้ค่ำครวญอย่างควบคุมไม่ได้ราวกับเด็กน้อยที่ถูกทิ้งหมอแดงสั่งเสียงกล้าวด้วยพลังทั้งหมดที่เขามีอย่าหันหลังให้มันนะพวกเจ้าห้ามหันหลังให้มันเด็ดขาดหันกลับไปมองเท่ากับเปิดทางให้มันจะตามพวกเจ้าไปมันจะกินวิญญาณของพวกเจ้าจนไม่เหลืออะไรเลยจนกลายเป็นของมันแต่ก็สายเกินไปแล้วหยกซึ่งยืนอยู่ใกล้กับเงานั้นมากที่สุดหันกลับไปโดยสัญชาตญาณทันทีที่ได้ยินเสียงกรีดร้องของอุ๋มก่อนที่ดวงตาของเธอจะเบิดโพลงด้วยความหวาดกลัวสุดขีดจนแทบจะถลนออกมาร่างของเธอแข็งทื่อราวกับถูกฉีดสารพิษร้ายแรงเข้าไปในเส้นเลือดแล้วเธอก็ล้มลงไปแน่นิ่งบนพื้นถ้ำราวกับถูกดึงวิญญาณออกจากร่างไปต่อหน้าต่อตาอย่างโหดร้ายและไร้ความเมตตาเหลือเพียงร่างกายที่ว่างเปล่าพงษ์พยายามเข้าไปช่วยโยกแต่พันรู้สึกถึงมือเย็นจัดที่มองไม่เห็นเกาะกุมข้อเท้าเขาไว้แน่นหนึบราวกับโซ่เหล็กที่มองไม่เห็นมันเย็นเยือกและชวนขนลุกจนแทบจะแข็งเป็นน้ำแข็งไปทั้งตัวความเจ็บปวดแล่นแปรบไปทั่วร่างพงษ์สะบัดออกมาด้วยความตกใจก่อนจะกระชากขาตัวเองออกอย่างแรงจนรู้สึกเจ็บปวดไปทั่วทั้งร่างราวกับเส้นเอ็นขาดวิ่นแล้วรีบวิ่งกลับมาที่วงพิธีอย่างไม่คิดชีวิตหมอแดงเริ่มไล่คาถาเพื่อปิดประตูมิติที่เปิดออกอย่างเร่งรีบเสียงของเขาเริ่มแหบลงทุกวินาทีราวกับมีบางสิ่งบางอย่างกำลังดูดพลังชีวิตจากร่างของเขาไปพงษ์มองเห็นร่างของหมอแดงสั่งละลิกเหมือนถูกครอบงำด้วยพลังอำนาจบางอย่างก่อนที่ดวงตาของหมอแดงจะเบิกโพลงมองไปอย่างเงามืดด้านหลังก่อนที่เขาจะล้มลงไปราวกับว่าถูกดึงลงไปสู่ความมืดมิดเบื้องล่างสู่ขุมนรกที่ไร้ก้นบึ้งที่จะไม่มีวันกลับขึ้นมาได้อีกหลังจากเหตุการณ์สยองขวัญในถ้ำอุ๋มก็หายตัวไปอย่างลึกลับราวกับถูกฉีกหายไปจากโลกใบนี้ไม่เหลือแม้แต่ร่องรอยไม่มีใครพบแม้แต่รอยเท้าหรือเบาะแสใดๆของเธออีกเลยราวกับว่าเธอไม่เคยมีตัวตนอยู่จริงบนโลกใบนี้และคงจะถูกดึงเข้าไปในมิติที่มองไม่เห็นแล้วไปเป็นส่วนหนึ่งของมันไปเป็นอาหารของมันพงษ์ผู้รอดชีวิตเพียงไม่กี่คนกลับมายังเมืองหลวงด้วยสภาพจิตใจที่ย่ำแย่ถึงขีดสุดเขาต้องเผชิญกับฝันร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกคืนฝันว่าตัวเองติดอยู่ในถ้ำไม่สามารถขยับตัวได้และได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อเขาแผ่วเบาแต่ชัดเจนราวกับอยู่ข้างหูทุกครั้งที่ลืมตาตื่นขึ้นมาพงษ์มาอยู่กับเราสิมาเป็นพวกเรามาเล่นด้วยกันนะเสียงนั้นตามหลอกหลอนไม่หยุดหย่อนไม่ว่าจะตื่นหรือหลับจนจิตใจของเขาแทบจะแตกสลายจนกลายเป็นคนวิปลาสแพทเริ่มมีอาการละเมอเป็นภาษาโบราณที่ไม่มีใครรู้จักดวงตาของเธอมักจะเหม่อลอยคล้ายกำลังมองเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่สามารถมองเห็นได้เธอพูดคุยกับใครบางคนที่ไม่มีตัวตนอยู่จริงเหมือนกำลังสนทนากับอากาศที่ว่างเปล่าหรือบางทีอาจกำลังจะสนทนากับเงาที่ตามติดตัวเธอมาและบางครั้งก็หัวเราะเบาๆอย่างน่าขนลุกเรากับวิญญาณร้ายกำลังสิงสู่และควบคุมร่างของเธออย่างสมบูรณ์และคนที่เปลี่ยนแปลงไปมากที่สุดก็คือบอย
เขากลายเป็นคนเก็บตัวอย่างรุนแรงซึมเศร้าหวาดกลัวแม้กระทั่งเงาของตัวเองเขาไม่กินไม่นอนเอาแต่พึมพำอะไรบางอย่างที่ฟังไม่รู้เรื่องก่อนที่จะกรีดร้องอย่างบ้าคลั่งราวกับวิญญาณที่ถูกทรมานจนแทบจะหลุดออกจากร่างสุดท้ายเขาก็ถูกพบเป็นศพในห้องพักของรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่พวกเขาเช่าไว้ในสภาพที่น่าสยดสยองดวงตาเบิกโพรงค้างมองเพดานร่างกายบิดเบี้ยวผิดรูปอย่างน่าอนาถมีข้อความน่าขนลุกเขียนด้วยเลือดของตัวเองบนผนังห้องที่เต็มไปด้วยรอยขูดขีดและรอยเล็บข้าเปิดมันแล้วมันไม่กลับเข้าไปอีกมันไม่กลับไปแล้วมันออกมาแล้วมันอยู่ในตัวข้ามันจะกัดกินจนกว่าจะไม่มีอะไรเหลือจนกว่าวิญญาณจะมอดไหม้จนกว่าจะกลายเป็นหนึ่งเดียวกับมันและเป็นมันตลอดไปช่วยด้วยไม่มีทางหนีเลยมันอยู่ทุกที่ข้อความนี้สร้างความสะพรึงกลัวให้กับผู้พบเห็นและเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาตรวจสอบเป็นอย่างมากไม่ใช่แค่การตายธรรมดาแต่มันเป็นการยืนยันว่าสิ่งที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากถ้ำนั้นไม่ได้ติดอยู่ในถ้ำอีกต่อไปแต่มันได้เข้ามาสิงสถิตอยู่ในร่างของคนที่เคยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมันและไม่ยอมปล่อยไปจนกว่าจะกัดกินวิญญาณจนหมดสิ้นแล้วค่อยย้ายไปสิงสู่ร่างอื่นตามล่าผู้ที่เคยสัมผัสกับความมืดมิดของมันไม่ให้ใครเหลือรอดไปได้หมอแดงผู้ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดก็หายตัวไปอย่างลึกลับเช่นกันไม่มีใครพบร่างหรือเบาะแสใดๆของเขาอีกเลยบางคนเชื่อว่าเขาถูกดึงกลับไปในถ้ำในสภาพที่ไร้วิญญาณแล้วกลายเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เขาปลดปล่อยออกมาบางคนเชื่อว่าเขาเสียชีวิตในถ้ำนั้นเองและวิญญาณยังคงวนเวียนอยู่เพื่อคอยหลอกหลอนผู้มาเยือนที่โชคร้ายแต่ชาวบ้านบางคนกลับเล่าว่าหลังจากเหตุการณ์คืนนั้นมีคนเห็นหมอแดงเดินโซซัสโซเซออกจากป่าลึกในสภาพที่แทบไม่เหลือความเป็นคนแต่ในมือเขากำยันโบราณที่เขียนด้วยเลือดสดๆเอาไว้แน่นและดวงตาของเขามีประกายแห่งความมุ่งมั่นที่แปลกประหลาดก่อนจะล้มลงหมดสติชาวบ้านพยายามที่จะช่วยแต่แล้วหมอแดงก็หายตัวไปอีกครั้งพร้อมกับยันผืนนั้นไม่มีใครเห็นเขาอีกเลยบางคนเชื่อว่าเขายังคงพยายามหาวิธีปิดประตูที่แท้จริงหรือหาทางหยุดยั้งสิ่งที่ออกมาจากถ้ำนั้นแต่ไม่มีใครรู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่หรือว่าได้กลายเป็นสภาพอะไรไปแล้วปัจจุบันนี้ในคืนเดือนดับที่มืดมิดไร้แสงจันทร์ยังคงมีเสียงกระซิบแผ่วๆที่ไม่อาจระบุที่มาได้ลอยออกมาจากปากถ้ำผีสิงนั้นราวกับเสียงเรียกให้ใครบางคนเข้าไปเยือนมันเป็นเสียงที่ดูเหมือนจะเชื้อเชิญแต่กับแฝงด้วยความหวังดีที่หลอกลวงและความชั่วร้ายที่แท้จริงในข่าวเดียวกันและแม้จะมีผู้กล้าบ้าบิ่นหรือคนหลงทางบางรายที่เดินเข้าไปในป่าลึกใกล้ถ้ำนั้นก็ไม่มีใครได้กลับออกมาอีกเลยแต่บางครั้งก็มีร่องรอยของสัญลักษณ์แปลกๆหรือภาพวาดโบราณที่ยังไม่มีใครเข้าใจปรากฏอยู่ตามต้นไม้รอบๆถ้ำราวกับมีใครบางคนหรือบางสิ่งกำลังพยายามสื่อสารอะไรบางอย่างหรือทิ้งปริศนาบางอย่างเอาไว้ให้ใครบางคนมาค้นพบเพื่อที่จะหยุดยั้งมันก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปเรื่องนี้ถูกเล่ากันปากต่อปากในชุมชนบนดอยแต่มันจะเป็นเพียงตำนานหรือว่ามันคือเรื่องจริงไม่มีใครยืนยันได้แต่ชื่อของถ้ำผีสิงยังถูกพูดถึงเป็นระยะโดยเฉพาะในหมู่บ้านพานป่าและหมอผีท้องถิ่นที่รู้ดีว่าเมื่อคุณเปิดบางอย่างออกมาอย่าคิดว่าพวกมันจะกลับเข้าไปง่ายๆและหากคืนนี้คุณฝันถึงถ้ำมืดที่มีเสียงหัวเราะในความมืดและเงาดำที่ไม่มีหน้าก็อย่าตื่นตกใจนักเพราะมันแค่กำลังมองคุณอยู่เหมือนที่มันเคยมองพวกเขาถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ผมรบกวนทุกคนขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์
เรื่องราวที่น่ากลัวนี้ให้เพื่อนๆที่ชอบเรื่องสยองขวัญได้ฟังกันด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกค่ำคืนอันมืดมิดที่เราจะกลับมาเล่าเรื่องราวลี้ลับให้คุณฟังถ้าคุณมีเรื่องหลอนเรื่องลับที่ยังไม่เคยเล่าที่ไหนส่งเรื่องเล่าของคุณมาหาเราได้เลยไม่แน่ว่าเรื่องของคุณอาจจะกลายเป็นเรื่องเล่าเรื่องต่อไปในคืนหลอนรอบกองไฟก็เป็นได้แล้วเจอกันใหม่ในความมืดมิดครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ